พิโซดแรกในวันนี้เราจะมาพูดคุยกับมุกดา นรินทร์รัตน์ดาวรุ่งช่อง 7 ถึงเรื่องราวชีวิตต่างๆของเธอการดูแลตัวเองไลฟ์สไตล์แฟชั่นที่เธอชื่นชอบมุมมองความคิดของเธอสเปคหนุ่มที่เธอหลงใหลและชื่นชอบและความลับที่เธอไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเธอจะมาเปิดเผยในรายการ Pink Sauce เดินมาจีบมุกนี่มุกจะทำไงเลิกกับทุกคนเลยทุกอย่างทั้งหุ่นทั้งหน้าตาทั้งรอยยิ้มทั้งแบบแค่เดินมาก็สว่างสวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องมุกก็อยู่กับโยที่บ้านโยเองเป็นไงบ้างมุกก็จริงๆบ้านพี่โยเนี่ยก็เป็นบ้านที่มุกมาบ่อยเนาะเวลาเราสังสรรค์หรือวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาเจอกันหรือว่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาหากันบ่อยอยู่แล้วก็เคยชินกับที่นี่มากๆค่ะใช่แล้วยังไงช่วงโควิดไปทำอะไรมาบ้างโควิดจริงๆก็แทบจะนิ่งๆอยู่บ้านเลยค่ะเพราะว่าช่วงโควิดอ่ะเราก็หยุดงานไปแต่ว่าพอดีมันเข้าในช่วงที่แบบจะต้องทำแล่มจบก็เลยแบบมีเวลาว่างเต็มๆที่แบบจะทำยาวๆทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนนี้เสร็จหมดแล้วจบแล้วโอเคยินดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะจะได้ทำงานเต็มที่และตอนนี้คือมีละครกับพี่เวียเรื่องม่านบังใจเป็นไงบ้างก็ดีนะคือพี่เวียเนี่ยเป็นพี่ที่น่ารักแล้วเราก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่เวียคือเราก็เป็นแฟนคลับเขาเมื่อก่อนเราเห็นเขาเล่นอะปกติเนี่ยเราจะเจอเขาเล่นอะไรนะตบจูบอะไรสายโหดของเขาอะแล้วเห็นว่าเรื่องนี้ม่านบังใจมุกก็คือแบบเด็กกว่าพี่เวียเยอะมากใช่ก็เป็นคาแรคเตอร์คืออายุประมาณ18พี่เวียนี่น่าจะรุ่นเหมือนอายุเท่าโยเลยอะ18พักก่อนเดี๋ยวนั่นแหละหนูอายุ18ใช่ไหมพี่เวียเนี่ยจะประมาณ40มั้งประมาณนั้นนะคะเขาก็จะเป็นแบบเหมือนพ่อกับรุ่นลูกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอะไรหรือบทบาทอะไรที่มุกแบบอยากจะเล่นก็คงเป็นบทบาทนางเอกแบบมีปมอย่างที่บอกคือเหมือนเคยบอกไปหลายทีแล้วแหละแต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้เล่นคือเหมือนมีปมแบบดักในชีวิตครอบครัวแบบติดยาเศร้าแบบชีวิตโหดหน่อยเหมือนดราม่าไปเลยดึงดราม่าไปเลยแล้วทำไมถึงอยากเล่นอย่างนั้นนะก็จริงนางเอกส่วนใหญ่บทก็จะน่าสงสารไม่ก็หวานฟุ้งฟิ้งอย่างงี้ใช่แล้วก็คือมันจะมีฟิลประมาณนี้คือมันต้องมีบ้างแหละคนที่เป็นคนดีอะแต่มันพลาดในชีวิตบ้างแล้วเราไม่เคยเล่นละครด้วยกันเลยเล่นกันปะล่ะพี่มีบอกพี่จะเล่นเป็นนางร้ายใช่ไหมมุกเดี๋ยวคนดูเขาก็ว่าพี่สิให้มุกเป็นนางร้ายแล้วพี่เป็นนางเอกจำสมัยพี่เล่นละครไม่ได้แล้วอะก็เนี่ยแหละเดี๋ยวมาลื้อฟื้นกันอะเธอไปไหนมาฉันจะไปไหนมันก็เรื่องของฉันรู้นะว่าเธอไปอ่อยพี่เชนมาคิดมากไปหรือเปล่าคะผู้ชายของคุณเนี่ยใครเขาอยากจะได้ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอจะอยากได้หรือไม่อยากได้แต่สิ่งที่เธอแสดงออกมามันอยากได้ดูคนของตัวเองก่อนไหมคะคนเขาไม่ได้เรียกร้องให้มาหาก็มาหาเองเธอมันร้ายกว่าที่ฉันคิดนะคุณร้ายก่อนหรือเปล่าล่ะคะฝากไว้ก่อนเถอะอย่าคิดว่าฉันหลับหูหลับตาไม่รู้เรื่องอะไรนะถ้าฉันเจอแกกับพี่เชนอีกคราวหน้าเนี่ยฉันไม่ไว้แกแน่มาดูกันค่ะเฮ้ยตื่นเต้นจังเลยเล่นละครกับมุกพี่เล่นละครเป็นไงบ้างอะดีคืออะไรก็ดีนะก็โอเคก็มูดแรกก็จะแบบร้ายเวียนอันนี้ก็จะแบบนิ่งๆสุขุมขึ้นดูมุกร้ายกว่าแล้วเมื่อกี้ดูแบบมุกพี่ก็ไม่กล้าจะเอื้อมมือไปตบมุกหรือทำอะไรหรอกนะเพราะมุกอะเป็นนักเทควันโดก็เทควันโดใช่สมัยเด็กๆแต่ว่าเราเรียนเพื่อป้องกันตัวเราไม่ได้แบบเอาเป็นชีวิตจริงจังขนาดนั้นได้แค่แบบสาย1สายเรื่อง2อะไรอย่างเงี้ยง่ายๆค่ะแต่ว่าก็มีสายเท้าหนักนะอะไรคือสายชมพูหนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูก็อยากมีสายกับเขาบ้างแล้วหลายคนเขาก็ไม่รู้นะว่าเราสนิทกันได้ยังไงเราสนิทกันปะสนิท
สนิท ก็ เนาะ สนิท อยู่ เราสนิทมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน ก่อน ค่ะคือแรกๆอ่ะเราก็แบบเรารู้จักกันตอนมิสทีนไทยแลนด์ครั้งแรกพี่โอเป็นรุ่นพี่ที่แบบห่างกันปีนึงใช่แล้วก็ ก็ดูไม่แก่มากเห็นไหมล่ะ แต่ตอนนั้นคือปีสุดท้าย เฮ้ย ที่จะประกวดแล้วไง 5 ปีแล้วนะหลังจากวันนั้นอ่ะ6 ปีแล้วตอนเนี้ย พี่10 ปี ปี 2004 ไม่แก่10 ปีไม่แก่ นี่เป็น 2020 แล้ว ไม่แก่คืออะไร ตอนนั้นอ่ะพี่เห็นมุกครั้งแรกมุกน่าจะจำพี่ไม่ได้หรอกพี่แบบเหมือนอยู่ในห้องที่เป็นคณะกรรมการอ่ะไอห้องที่แบบก่อนจะเข้า50 คนห้องที่แบบกรุงเทพอ่ะ อันนั้นจำไม่ได้จริงจำได้แค่คนเดียว แล้วคือพี่เป็นคณะกรรมการอยู่แล้วก็แบบมุกเดินเข้ามาแบบเดินมาแบบนิ่งๆอ่ะหน้าเขาก็จะแบบนิ่งๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเฮ้ยเด็กคนนี้ใครอ่ะสวยแบบสวยมากแบบสวยน่ารักอ่ะดูแบบมีเสน่ห์ดูมีคาแรคเตอร์ดูมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยเด็กคนนี้น่าสนใจมากเริ่มรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยคนนี้แบบน่าสนใจมากแล้วทันทีที่มุกเต้นเขาก็เต้นแบบนี่นู่นนี่นั่นมันยิ่งดูมีเสน่ห์เราก็เลยแบบเฮ้ยกระวนกระวายมากอยากจะบอกคนข้างๆว่าพี่คะพี่ต้องคิดเหมือนหนูนะคะหนูจะต้องเอาแบบให้เขาเข้ารอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นอะเพลงเปิ แค่ ด ผ ไม่ ม ได้ สั้น นะ นี่ตอนนั้นอะ ผมสั้นแล้วเพลงเปิดไม่ได้ แล้วก็เต้นสดไง โคตรงงเลยอะ จำได้ งงใจมากเลยตอนนั้นอะฉันจะเต้นจริงๆเหรอแบบไม่มีเพลงเนี่ยนะแต่ตอนนั้นอะอายมากอายแบบด้วยความที่มันไม่มีเพลงอะที่เพลงปลายเพลงมันเสียเราก็เลยต้องแบบเต้นสดคือกรรมเราคงได้ใจกรรมการตรงนั้นด้วยมั้งที่เลือกที่จะแบบ กล้าเต้น ก สด ล้าที่จะแสดงต่ออ ม แล้วก็แบบก็ได้ไป แล้วมุกมีความใฝ่ฝันวัยเด็กแบบ คนเราแบบอย่างเช่นแบบเพื่อนพี่อย่างเงี้ยพี่ใฝ่ฝันอยากเป็นแม่มดแต่พี่อยากเป็นนางฟ้าอย่างเงี้ยแบบมีไหม บ้าไม่ได้อยากเป็น อยากเป็นนางฟ้า ไม่ใช่พี่ไม่ได้อยากเป็นนางฟ้าเฮ้ยแต่ว่าพี่ก็จำไม่ได้นะว่าตอนเด็กพี่อยากเป็นอะไร แต่ว่าพี่รู้ว่าคือพี่เป็นคนชอบพูดมุกรู้จากพี่จะเป็นคนชอบพูดชอบแสดงออก แล้วเหมือนตอนเด็กๆแบบเวลาพี่อยู่กับกระจกเราดูละครอะไรเงี้ยเราก็จะแสดงเป็นบทนั้นบทนี้เป็นกระสืออะไรอย่างเงี้ย สิ่งนี้หนูไม่เคยทำว่ะ พี่ทำพี่เป็นคนแบบนี้จริงๆ พี่พูดจากกระจกเหรอ ไม่ก็แบบเหมือนเล่นละครเองกับกระจกนั่นนี่นู่นแล้วก็มีเดินแบบใส่เอาส้นสูงของแม่มาแล้วมันเดินแบบนั่นนี่นู่นคือแบบมัน อันนั้นน่ะเคยท เอ ำ อ แต่ไม่เคยแบบ มีเล่นละคร หน้ากระจกอะไร มี เนี่ย ไม่เชื่อไปถามได้มีมันเหมือนแบบมันเป็นความชอบของเราด้วยตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แต่จำไม่ได้ว่าแบบเด็กสุดๆแล้วแบบมีคนถามแล้วอยากเป็นอะไรคือเขาคงเป็นหมอเป็นพยาบาลคือจำไม่ได้ไงแต่เพื่อนพี่คนนึงเขาอยากเป็นแม่มดจ้ะ งงมากนางอยากเป็นแม่มดพี่ก็เลยอยากเป็นนางฟ้ามุกอยากเป็นอะไรอ่ะ เป็นพยาบาลเนี่ย อยากเป็นพยาบาล ใช่ ทำไมอ่ะ ก็คือสมัยเด็กๆอะป่วยบ่อยเข้าโรงพยาบาล เฮ้ย บ่อย แต่ว่าดูไปดูมามุกก็แบบมีความคลีนเหมือนแบบเป็นหมอเฮลตี้แบบดูเป็นนางพยาบาลนางแบบหมอสกินแคร์อะไรอย่างงี้ได้ ได้เหรอ ได้ ก็เป็นความใฝ่ฝันหนึ่งค่ะสมัยเด็กๆอะคือเราชอบเห็นแผลชอบแกะแผลชอบอะไรพวกเนี้ยเวลาเห็นแล้วมันคันมืออะ อ๋อเพราะบางคนเขาจะกลัวเลือด ใช่ นะเขาจะแบบไม่ชอบเลือดเลยพี่เป็นคนไม่กลัวเลยพี่ไม่กลัว พี่ เข็ม แกะแผลไหม มุกก็ทุกวันนี้แผลพี่อันนี้พี่แกะเองไงจำไม่ได้แล้วมันก็ลึกไปแล้วพี่ต้องไปเย็บป่ะ ก็นั่นแหละคือเป็นพอด้วยความที่เราเป็นคนที่ค่อนข้างจริงๆก็เป็นคนลุยเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าเรามาในด้านเนี้ยมันก็คงจะดีมันก็คงจะเหมาะเป็นหมอมันก็ยากไปไงความรู้ไม่ถึงก็แค่ทางพยา แหม บาล ก็พูดไปว่า หมอก็เกินไป เรียนหนักไปไหม หมอผิวหนังไงหมอสกินแคร์แต่ตอนนี้ ควา เรา มรู้ เริ่มอยากมีความใฝ่ฝันแล้วอยากเป็นหมอสกินแคร์แล้วอะไรเห็นคุยกับเพื่อนที่บอกว่าเป็นอยากเป็นแม่มดที่เห็นบอกเซนเซย่าคืออะไร ไม่รู้จักอ่ะ อ๋อมันเหมือนมีความบ้าวัยเด็กประมาณหนึ่งที่แบบเคยติดการ์ตูนเรื่องหนึ่งเซนเซย่าสมัยนั้นไม่ออกจากบ้านเลยนะแล้วมันจะมีทีวีสมัยก่อนมันจะเป็นช่องอะไรอะที่มันต้องกดแบบช่องนี้เท่านั้นเป็นการ์ตูนอะคือมันเป็นอะไรประมาณนั้นอะซึ่งโหอินเทอร์เน็ตเข้าถึงยากนู่นนี่นั่นยุคนั้นอะมันแบบต้องดูช่วงเวลาเนี้ย2 ทุ่ม อาบน้ำเสร็จปุ๊บปะแป้ง ใช่ต้องแบบ
อาบน้ำกับแป้งดูทีวีต้องรีบแล้วก็แบบต้อง2 ทุ่มต้องอยู่หน้าจอทีวีกดอ่ะนี่คือแบบทุกวันต้องเป็นแบบนี้มีวันหนึ่งแม่ชวนมุกไป KC กัน KC คือแบบห้างสรรพสินค้าขนาดย่อมที่ต่างจังหวัดมันไม่มีเป็นห้างใหญ่จังหวัดอะไรนะระนองโอเคทีนี้แบบไม่ไปยังไงก็ไม่ไปแม่ไม่ไปแม่บอกไม่ได้ไปช่วยถือของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทีนี่ร้องไห้นั่งอยู่ในรถแบบร้องไห้อะไม่ได้ดูการ์ตูนอะร้องไห้แบบงอนแม่ปิดประตูแบบปังแบบงอแงคือแบบอยากดูการ์ตูนเพราะเราติดอะเนาะใช่คืนนี้แบบรีบหยิบของรีบกลับบ้านปุ๊บเปิดทีวีเพลงการ์ตูนอะขึ้นตอนจบร้องไห้คือแบบแล้วมันก็เศร้าอ่ะเราถึงขั้นแบบอะไรเซนเซียซื้อไม้กางเขนเรืองแสงตอนกลางคืนแล้วก็แบบกำไปจริงจังมันมีคนหนึ่งที่ชื่อชุนอะตัวสีอันโดเมราชุนอะไรอ่ะเฮ้ยตัวจริงคือนางเป็นฮาเดสในเป็นร่างจุติของฮาเดสด้วยมันฟิลประมาณเนี้ยแล้วแบบคือนางจะมีสร้อยอะเก๋ๆของนางเท่ๆอยู่อันนึงแล้วเราก็แบบมีฟิลนั้นแล้วเอามาสวมใส่ใช่แล้วก็แบบตอนกลางคืนนอนก็จะแบบกำแล้วก็นึกถึงจริงจังแบบมันอะไรที่ตลกโคตรอะแล้วแบบห้อยไว้แบบหัวเตียงตลอดมุกถามพี่แม้พี่ชอบดูการ์ตูนอะไรไม่ใช่แต่ย่าเมื่อกี้คุยกันพี่ยังไม่รู้เรื่องเลยพี่ชอบดูการ์ตูนอะไรเซเลมูนโดราเอมอนฉันดูไม่ดีเลยอะฉันดูไม่ดีการ์ตูนแต่ดูโดราเอมอนดูชินจังให้ดูบ้างทำไมเงียบไปหมดเลยอะคะไม่มีใครของเราเลยเหรอมันดูไหมไม่ดูทำไมคือถ้าดูผ่านๆนะดูแต่ว่าถ้าถึงขั้นที่เราจะยอมโดราเอมอนสนุกนะมันไม่สมมุติว่าถ้าวันนั้นระหว่างทางเราต้องรอใครอยู่หรืออะไรเงี้ยเรากดไปดูโดเรมอนได้แต่พี่เป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่ได้อินกับเรื่องการ์ตูนหรือชอบดูการ์ตูนหรืออะไรเลยไม่ได้อินอะไรตรงนี้เลยพี่ต้องไปลองดู Attack on Titan มีในช่องที่จะหลับมุกอันนี้แฟนพี่หลับอะไรบูพี่ก็จะหลับตลอดไม่มีทางหลับมันสนุกมากมุกเป็นคนชอบอะไรที่แบบแมนมากเลยเนาะใช่เพราะว่ามันดูอะไรเบลๆแล้วมันไม่ได้ไม่ใช่ตัวเองเลยมันเบลไปไงบางทีแบบเซเลมูนพี่นี่ก็แบบพี่ไม่ได้ดูพี่ก็มาโนว่าพี่ดูให้มันตัดกับมุกพลังแห่งจันทราเฮ้ยแต่เซเลมูนมันก็สวยนะมันมีความสวยแต่ว่าเวลาเรามองอะเราจะมองว่ามันแบลไปมากเลยอะเราต้องซินเซียต้องแอคแท็กต้องชาแมนคิงอะไรประมาณนี้เราโอเคพูดชามันคิงชาบูคิงนี่ชาแมนคิงหิวข้าวเลยแล้วมุกคิดว่ามันมีโมเมนต์ที่มุกรู้สึกว่าแบบแฮปปี้ที่สุดในชีวิตของมุกเลยก็ว่าได้ถ้าคิดรู้สึกว่าโอเคภูมิใจที่สุดก็ตอนที่ได้ตำแหน่งมิสทีนครั้งแรกได้เล่นละครเป็นครั้งแรกโอเคได้โฆษณาเป็นครั้งแรกมันก็จะมีความแฮปปี้มาเรื่อยๆต้องเป็นครั้งแรกอะอะไรที่สำหรับมุกถ้ามันแบบเราเจอทุกวันอะมุกจะไม่มีความสุขแต่อะไรที่เราไม่เคยได้แล้วเราทำได้อันนั้นเราแฮปปี้อาจจะซื้อรถเองด้วยเงินตัวเองคันแรกซื้อบ้านด้วยตัวเองหลังแรกก็ไม่พี่ก็เหมือนกันจะเป็นแต่เรื่องอย่างนี้พี่ก็เหมือนกันพี่ก็มีโมเมนต์แฮปปี้แบบเหมือนแบบตอนนั้นเรา14-15เราเป็นเด็กโฆษณาเนาะเราก็เหมือนกับว่าเราไปแคสโฆษณาตัวแรกเลยที่แบบคนแคสแบบ200กว่าคนแบบคนเยอะมากแบบ 200-300 คนแล้วเราก็แบบต้องไปรอตั้งแต่เช้าอ่ะใช่มันต้องรอแคสติ้งอ่ะบางทีรอแบบข้ามวันเลยอันนี้รอแล้วแบบจนมืดแต่ดีได้เข้าตอนประมาณ1 ทุ่มแต่เข้าไปแป๊บเดียวสะบัดผมนู่นนี่นั่นเสร็จแบบ15-20 นาทีอะแล้ววันต่อไปเขาโทรมาบอกว่าลูกค้าชอบเรามากได้แล้วตอนนั้นค่าตัวมันเยอะมากนะค่าตัวมันแบบสมัยนู้นแบบยาสระผม500,000แล้วเราอายุแบบ14-15เราเอิร์นมันนี่ได้ตัวเองอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เราแฮปปี้มากที่สุดในชีวิตอะเฮ้ยมันแบบ
ไม่มันก็มีช่วงที่แฮปปี้เราก็เลยเหมือนแบบเนี่ยเหมือนมันก็เหมือนพี่ว่าแม่พี่ก็ซัพพอร์ตพี่แบบพี่ก็เลยได้เริ่มทำโฆษณามาเรื่อยๆเล่นละครอะไรอย่างนี้แต่ก็มันก็มีช่วงที่โมเมนต์ที่สุดเหมือนกันว่าตอนแฟนสามีเราขอแต่งงาน เป็นโมเมนต์ที่ดีนะโมเมนต์นั้นนะ ใช่ แต่ว่าบังเอิญมุกก็ไม่ได้ไป แต่ว่า ไม่ได้ไป เห็นภาพเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบวิ ไม่แต่เวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ในช่วงอายุหนึ่งแล้วเราเจอคนที่ดีอ่ะเหมือนพี่ว่าการแต่งงานหรืออะไรการขอแต่งงานการ say yes เนี่ยพี่ว่าถ้าเราเจอใครในช่วงเวลานั้นแล้วเขาเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่แล้วมันพอเจาะแบบเหมาะเวลาพอดีอ่ะพี่ว่านั่นแหละมันเป็นอะไรที่แบบพอเขามาขอแต่งงานแล้วแบบเฮ้ยมันก็แบบแฮปปี้สุดๆเลยมันเป็นอีกไลฟ์หนึ่งของชีวิตเลยนะการทำงานเราจะเปลี่ยนทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไงก็เลยบอกนั่นก็เป็นโมเมนต์ที่แฮปปี้ที่สุดเหมือนกันตบมือ ตบมือ ตบมือคนที่คอนเซ็ปต์งานด้วยอลังการมากคนนั้น โอ้ยนางโลดสามีให้ใครดีสามีก็ต่อนิดนึงคือนางพาคือเราไม่รู้คือเราไปเจอพ่อแม่เขาแล้วพ่อแม่เขาบอกว่าเขาพาไปงานที่เป็นจัดอยู่อย่างเงี้ยมีงานมางานตอนนั้นจัดงานที่เวสตินแล้วนี่เขาสามีเขาก็จะแบบพาไปเลือกชุดนั่นนี่นู่นเอาละอะไรไม่แต่ตอนคบกันอะเราก็มีคุยกันไว้ตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยตั้งแต่วันแรกเลยนะพี่ถามพี่ราชวินว่าอะไรพี่บอกว่าคบจริงหรือคบเล่นพี่ถามคบจริงถ้าคบจริงอะก็คือเราไปกันต่อแต่ถ้าคบเล่นพี่ก็คบเล่นได้เราก็จะได้รู้ว่าเราควรจะไปทางไหนนึกออกป่ะไม่ใช่แบบไม่ใช่ว่าเราแบบอายุเหมือนนึกออกป่ะเราต้องการความแน่นอนใช่เราต้องการความแน่นอนแล้วหลังจากนั้นก็คือแบบเขาก็มีคุยกันว่าเราเริ่มจริงจังแล้วก็มันถึงช่วงเวลาที่เราไปเจอพ่อแม่เขาเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันเริ่ม settle down ทุกอย่างแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเขาก็แบบพาไปเลือกชุดวันเกิดเรานั่นนี่นู่นสีขาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่เอะใจเหรอก็รู้แล้วแหละตั้งแต่ว่าพ่อเขาอะบอกว่าจะจัดงานวันเกิดให้เรามันก็ต้องมีการ announce อะไรอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่ได้รู้ว่าคนอย่างราชวินจะมานั่งคุกเข่าขอแต่งงานคือแบบพี่แบบอึ้งไปหมดเลยมันแบงค์ไปเลยนะหมูแบบมันแบบมันแบงค์ไปหมดเลยอะแล้วพอโมเมนต์ที่เรายังไม่ร้องไห้เราบอกว่าsay yes แต่ทันทีที่แม่เราเดินมาเราแบบร้องเลยอะร้องไห้แบบเพราะว่ามันเหมือนแบบเหมือนแม่เขาเข้ามากอดเราอะมันเป็นโมเมนต์ที่แบบเราก็แฮปปี้ที่สุดมันเหมือนตื้นตันใจว่าเราวันนี้มีผู้ชายคนที่แบบที่เราคิดว่าใช่มาขอเราแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแฮปปี้นั่นก็เป็นโมเมนต์หนึ่งที่แบบแฮปปี้ที่สุดเหมือนกันพี่เชื่อว่าหลายคนอะอยากรู้ว่าสเปคหนุ่มของมุกเป็นยังไงพี่เคยถามไปแล้วแต่พี่คิดว่าหลายคนก็อยากพี่อาจจะยังไม่รู้มากก็ได้สเปคหนุ่มมุกเป็นยังไงก็จริงๆอะชอบคนแบบหุ่นดีชอบคนแบบมีก้านอย่างเงี้ยหรอประมาณนึงนะแต่ไม่ชอบเยอะประมาณนี้คือทุกขาวสูงบึกพอไม่บึกมันน่ากลัวไม่ต้องบึกมากชอบแบบพอดีกำลังสวยอ่ะคือจริงๆอ่ะเป็นคนจริงๆเราชอบแบบผู้หญิงทั่วไปเลยชอบแบบดีอ่ะดีมาแล้วอ่ะซึ่งมันไม่มีคือสุดท้ายมันไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้มาจีบมันต้องขาดเกินต้องแหละคือก็เลยปรงก็เลยแบบดูว่าคุยกันรู้เรื่องก็พอใช่เลยไม่ค่อยโฟกัสกับเรื่องสเปคนะเลยคุยกันเรื่องแล้วยังไงคือถ้าสมมติว่าอะไรเลยที่เราแบบไม่ชอบเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้แบบเหมือนถ้าสมมติเฮ้ยผู้ชายรับไม่ได้อ่ะผู้ชายแบบนี้รับไม่ได้อ่ะมันมีนะแบบผู้หญิงจะคุยกันอ่ะเฮ้ยรับไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรก็ถ้าเป็นผู้ชายที่ชอบพูดเรื่องผู้หญิงเอาผู้หญิงไปพูดใช่ไหมไม่ว่าคุณจะพูดเรื่องอะไรก็ตามนะไม่ควรจะพูดลับหลังหรือพูดต่อหน้าก็ด้วยซ้ำไปอะไรอย่างงี้ก็ไม่ควรอ่ะก็ไม่ควรอย่างนั้นรับไม่ได้เลยแล้วชอบผู้ชายที่แบบมีทัศนคติแบบไหนแบบเฮ้ยคนนี้แบบโดนอ่ะก็โตหน่อย
โตแบบทัศนคติดีวางแผนชีวิตก้าวหน้าดูไปเรื่อยๆไม่ถ่วงเราอ่ะคือมันจะมีแบบบางคนที่ทัศนคติงงก็เด็กไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเขายังเด็กอยู่ยังดูแลตัวเองอยู่ยังไม่รู้ว่าแบบมันต้องไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยหรอใช่บางทีก็หรือเขาจะทำตัวหงองแงงอะไรอย่างเงี้ยงงแงงใช่หงองแงงงงก็นั่นแหละมันก็จะมีการแก้ให้ฉันด้วยนะด้วยหลักๆจะชอบคนที่มีทัศนคติที่ดีที่บวกด้วยอะไรเงี้ยไปในด้านที่ดีขึ้นนะคะไม่ใช่ด้านที่พากันลงจริงเราก็ต้องเลือกคนที่แบบมีทัศนคติที่ดี think positive เนาะมันก็จะเหมือนแล้วเป็นคนที่ซัพพอร์ตเราได้ด้วยมันก็คือไม่มีใครเพอร์เฟกต์หรอกเอาจริงๆเท่าพี่ราชวินแล้วเบฟวันนี้เราให้เครดิตหลายเรื่องแล้วนะไม่แต่ว่าจะบอกว่ามันไม่มีอะไรที่มันเพอร์เฟกต์ไปหมดหรอกผู้ชายคือทุกคนมันต้องมีด้านที่แบบไม่ดีแบบมันมีด้านที่มันแบบไม่ใช่ไม่ถูกใจอ่ะแต่ขอให้เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่คุยกันได้เนาะเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่าทำทุกเรื่องให้มันเป็นเรื่องใหญ่ว่าเรื่องหนักใจทำทุกเรื่องให้มันเป็นเรื่องแอดกับเพื่อนเป็นเพื่อนคุยกันได้ทุกเรื่องมันก็จะโฟลว์ไปอีกโฟลว์ไปได้แล้วมุกมีหนุ่มรู้ใจหรือยังอะจ๊ะตอนนี้ล่ะค่ะตอนนี้ก็ไม่มีค่ะตอนนี้มีคุยแต่ว่าไม่ได้แบบแล้วคนนี้ถูกใจไหมอะก็แค่คุยไงมันก็ยังไม่ถึงขั้นถูกใจก็คุยไปเรื่อยๆก่อนว่าเป็นยังไงค่ะด้วยจริงๆอ่ะส่วนตัวเป็นคนที่แบบเป็นคนที่คุยกับคนนานมากๆกว่าจะคบกันเหรอใช่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมานานมากบางทีคุยแบบปีครึ่งเลยค่อยตัดสินใจแบบเป็นแฟนจริงๆถ้าไม่มีคำว่าแฟนก็ไม่ต้องมีก็ได้แบบคุยกันแล้วเราสบายใจใช่คือเราไม่รู้จะเอาคำว่าแฟนมันไม่ได้แบบเรายังต้องทำงานเรายังต้องแบบมีอะไรอีกเยอะคือจะคุยไปเรื่อยๆดีกว่ามันไม่จำเป็นต้องฟิกซ์ว่าเฮ้ยนี่เป็นแฟนนะอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ถ้าไม่ถามหนูก็คงปล่อยเลยไปเลยอ่ะไม่ต้องถามก็ได้ว่าแบบไม่หมายถึงว่าคนที่คุยนะแบบไม่ต้องถามสถานะไปเลยเราก็คงคุยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสัก2-3 ปีให้ทุกอย่างมันเป็นคำตอบของมันเองมีเกมมาให้มุกเล่นจ้าเกมว่าสเปคหนุ่มให้มุกเลือกได้พี่อยากรู้ว่าคนสุดท้ายที่มุกเลือกคือใครโอเคเริ่มนะมุกให้มุกเลือกนะคะระหว่าง2คนนี้แล้วเลือกไปลงไปเรื่อยๆพระเอกทวายไลท์กับโจ๊กเกอร์ทวายไลท์กับทอร์ทวายไลท์กับโลคีทวายไลท์กับกัปตันอเมริกากัปตันอเมริกากับไอรอนแมนกัปตันอะไรกัปตันอเมริกาหรืออดัมราวิน2คนนี้ชอบทั้งคู่อะแต่ก็ยังให้ใจกัปตันอยู่กัปตันหรือว่าจัสตินบีเบอร์กัปตันหรือว่าลีมินโฮน่ารักอะเริ่มกัปตันแม่งหล่อเอาไงกัปตันโอ้ยสุดท้ายไปที่กัปตันจ้าดอกตบมือคือลีมินโฮอ่ะมันน่ารักไงแต่กัปตันอ่ะมันดูเอื้อมถึงยากมากเลยอ่ะถ้าสมมติวันนี้กัปตันเดินมาจีบมุกนี่มุกจะทำไงเลิกกับทุกคนเลยไม่ก็คงช็อกไปชั่วขณะอ่ะมันก็กัปตันนะไม่แล้วเขาเดินมาแบบ Hello how are you มุกก็คงช็อกอ่ะแล้วก็แบบนิ่งไปเลยคงอาจจะไม่ตอบอะไรด้วยซ้ำแล้วก็วิ่งหนีไปเลยอ่ะวิ่งหนีไปเลยเหรอเขินเนี่ยไม่รอให้เขาขอเบอร์ก่อนเหรอเขาจะขอเบอร์ไหมล่ะถ้าสมมติเขาขอเบอร์ให้เลยฮะเดี๋ยวหนูวิ่งกลับมาใหม่เลยก็คงคือชอบเพราะว่าทั้งหนังภาพยนตร์ของเขาคือทุกอย่างทั้งหุ่นทั้งหน้าตาทั้งรอยยิ้มทั้งแบบดีหล่อแค่เดินมาก็สว่างในที่สุดมุกก็เลือกกัปตันอเมริกานะคะปรบมืออีกทีจบเดินมาจีบก็ให้เบอร์จ้าให้เบอร์ไปเลยสวยด้วยเป็นหนูจะแกล้งเป็นลมเลยให้เขาอุ้มเราเนาะใช่ตื่นมาเขาต้องเป็นห่วงเราเขาจะอยู่กับเรานานขึ้นเรื่องนี้มาคิดเป็นฉากเลยจ้ะเป็นฉากจินตนาการหิวยังหิวแล้ว
หิวแล้วเมาส์มอยกันหนุกมากวันนี้ ใช่ค่ะ ไปหาอะไรกินกัน นี่ไม่มีในเดร์ล็อกใช่ไหม ไม่มี เราไป วันนี้พี่มีเซอร์ไพรส์ให้มุก อะไร พี่มีโอมาคาเซมาให้มุกถึงที่บ้านจริงวะเนี่ยจริงเพื่อมุกคนเดียวพี่ยอม เฮ้ยอันนี้ Amazing จริงปะเนี่ย จริงก็เดี๋ยวเราอะตอนต่อไปอะก็ไปดูกันว่าเราจะไปกินซูชิโอมาคาเซกันแล้วก็เมาส์มอยกันต่อนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากติดตามรายการ Pink Sauce ในเอพิโซดต่อไปกับ Special Omakase at Home มาพูดคุยกับเรื่องราวสนุกสนานกับมุกดาที่ไม่เคยมีใครรู้กันต่อ และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์นะคะ